สวัสดีครับพี่น้องเล่แฟมิลี่ครับเล่มาชมความสวยงามในอบต.บ้านของเล่นะครับนี่คือความสวยงามของบ้านของเล่นะครับมันเป็นสวนสาธารณะครับสวยงามมากครับเล่ก็มาถ่ายสภาพอากาศด้วยครับเนี่ยครับลมก็แรงเหมือนกันนะครับลมก็แรงมากนะครับดูความสวยงามของบ้านเล่นะครับผมเขาปลูกกันไว้สวยงามมากครับมาดูความสวยงามของบ้านเล่นะครับผมดูความสวยงามดูดอกไม้ก็กำลังขึ้นแล้วก็สวยงามมากครับผมก็อยากให้ทุกท่านก็มาแวะออกกำลังกายเช้าเขาจะมาออกกำลังกายกันเยอะครับจะมีคนมาออกกำลังกายดูความสวยงามของบ้านเล่เห็นคนออกวิ่งออกกำลังกายนะครับผมความสวยงามมีค่อนข้างจะเยอะแถวบ้านเล่ดูก็สวยงามมากเลยนะครับผมว่าที่ออกกำลังกายครับผมนี่ก็ที่อีกที่หนึ่งก็น่าจะสวยนะครับมาดูกันครับที่ออกกำลังกายแล้วก็สวนสาธารณะบ้านนี่มันเขาวิ่งกันรอบสนามกันดูครับดูสภาพอากาศครับดูลมครับลมค่อนข้างจะแรงนะครับผมดูลมครับผมลมค่อนข้างจะแรงมากครับผมก็ดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับผมดูสภาพอากาศดูความสวยงามของบ้านเล่นะครับผมค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับผมดูครับผมได้พามาออกกำลังกายแล้วก็มาถ่ายดูสภาพอากาศด้วยดูครับผมสวยงามมากครับผมสภาพอากาศแล้วก็ต้นไม้ที่มาให้ดูครับผมลมค่อนข้างจะแรงมากครับดูสภาพอากาศสวยครับผมมีที่นั่งพักมีที่พักผ่อนเยอะครับแถวบ้านเล่ครับคือใกล้ๆครับใกล้ๆบ้านเล่ครับผมอยู่ใกล้บ้านเล่ครับก็น่าเที่ยวชมครับน่าออกกำลังกายสถานที่พักผ่อนค่อนข้างจะสวยมาแล้วครับลมมาแล้วครับลมมาแล้วครับลมมาแล้วครับพี่น้องลมครับผมลมกระโชกครับวันนี้ก็ลมกระโชกแรงเลยครับลมกระโชกแรงครับดูความสวยงามของบ้านเล่นะครับนู่นก็เป็นที่สวนเด็กเล่นนะครับผมสวนเด็กเล่นนี่ก็ที่นู้นก็เป็นที่ออกกำลังกายแอโรบิกเราจะมาเต้นแอโรบิกกันแอโรบิกกันก็สวยงามครับผมดอกไม้สวยแล้วก็ทางเข้าซุ้มอุ้ยรูอะไรครับเนี่ยรูอะไรอีกครับเนี่ยสวยงามครับผมก็เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูขอบคุณที่เข้ามาชมมาชมคลิปให้กับเล่นะครับขอบคุณจากใจจริงครับผมที่เข้ามาดูคลิปให้กับเล่ครับเดี๋ยวจะพามาดูความสวยงามขอบคุณที่รับชมคอยติดตามเล่แฟมิลี่ครับผมขอบคุณนะครับผม